สวัสดีครับผมชื่อโบ๊ทนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเกมเครื่องบินกันครับทีนี้บอกว่าเป็นคลิปที่มันมากเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูผมจะบอกให้ว่าเกมนี้ใช้เน็ตในการเล่นถ้ามีเสียงรบกวนหรือผมขยับมือก็ขอโทษด้วยครับนี่แหละครับมันตรงนี้นะครับโอ้ยเจ๊กว่ะไม่ทำไมเหยนะเร่งความเร็วนี่ครับรถของผมเห็นนะครับเราฟาร์มอีกแล้วเราเป็นตัวฟาร์มเนี่ยผมจะรีวิวไม่นานเท่าไหร่นะครับสัก2 นาทีชิบหายไอ้ชิบหายคือว่าแล้วเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ทำอันไหนวะยังอันเดิมอยู่เลยเครื่องนี้โหดอ่ะหันขึ้นหันลงยิงกดไปเลยพงโจมตียิงอุตส่าห์ใช้วิสัยติดตามเราเลยเชียวตัวฟาร์มในตู้เนี่ยไอ้เอ้ยเดี๋ยวผมจะตีลูกกาดิโคตรเท่บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่มันมากแต่ข้อเสียก็คือเล่นดับเล่นกับคนอื่นต้องเล่นนานนะจ๊ะหันเครื่องชิมหายไอ้ชิมหายคือกายโคตรโตทำไมกูโดดไม่ได้สักทีไม่ใช่คือทุกคนอะไรกันด้วยไม่ติดกันเลยนะเห็นคือก็ได้ใส่ตะเบกถ้ามีเสียงรบกวนตรงที่มือตู้สั่นก็ขออภัยด้วยครับไปขึ้นหันหลังไม่ได้เก็บตั้งไหนไปเลยถ้าเราอยู่ใกล้เคียงพอเราจะปล่อยวิสัยติดตามได้200 กว่าบาทสุดค่าแล้วไปติดไอ้ที่ใช้เป็นเหตุพี่เฮียจับเปล่าพี่เฮียโอ้โหเจ็บสไลด์ไปแล้วมันได้ปืนสไลด์ไปแล้วยิงชักกระสุนกุ้งได้ยิงเรียบร้อยครับ4 นาทีแล้วเช็ดขี้ใครได้ยินเสียงเพลงบ้างก็มันเลยดูคนนี้บอกเลยว่าเกมนี้โคตร
ดสำหรับคนที่บินเก่งเท่านั้นนะครับยิงจอนเซ่เปียงไหมไอ้ไม่ใช่ว่ะดูสวยเสร็จแล้วคุณจะพังแล้วสินะนั่นไงปิ้วโอ้โหแม่งปล่อย RPG เลยขนาดนั้นไม่ตายได้ง่ายยิงเลยไปหันข้างยิงเข้าใกล้เครื่องบินยิงเข้าใกล้แล้วยิงเลยยิงไอ้เชี่ยดับไปแล้วเพราะ RPG อย่างเล็กน้อยไปเลยโหยมันจะยิงมิสไซล์แบบนี้ทำไมกันเนี่ยถ้ามีคำหยาบขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันกำลังอึดจังฆ่าได้อยู่แล้วตอนนี้สายโหดเจ้าเสือหันยิงต้องรอรีชาร์จแบบเบี้ยงยังไม่ตายอีกแล้วพี่มีคนใส่เพิ่มไม่ได้ว่ะเจ็บมากไปเงอะตอนนี้เราเริ่มไม่ต่อยเลยโหยหันเครื่องลงอยู่ข้างหลังเราอ่ะเต็มเลยหันฝึกหันมาเจอยิงเลยเดี๋ยวเพิ่งเจอกลับหันเครื่องบินยิงแม่งบินเสือกสักหน่อยขอโทษด้วยที่คำหยาบไม่ได้ขาดแล้วโจมตีปิ้วดิซัดโหถึงหมดไม่ตายก็มีสายอยู่ตอร์ปิโดหันไปเลยเราจะเจอเพื่อนแล้วยิงอัพเบอร์ยิงจะไปไหนสัตว์เจ้าสเกลสเปรย์มีปืนโหดจังไม่เป็นยิงอัดเรือถังตกโอ้โห RPG คือถูก RPG ยิงใส่โอ้ยไปหาตัวเล็กๆน้อยๆยิงแบบนี้เวลาช่วยเพื่อนไอ้โตใส่
RPG ใส่มันดิโถ่กระสุนหมดอีกแล้วมันจะหลบ RPG มันจะขนาด RPG ยอไล่สวนเยอะจังกันขอโทษ10 นาทีแล้วเหรอขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวไม่ก็สอนช่างในไมค์ครับหรือว่ารีวิวเกมอย่างอื่นอีกสวัสดีครับ